หนึ่งความมหัศจรรย์ของทะเลบัวแดงหนองหานกุมภาวาปีซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานีและกลายเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างทำให้ศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้ทำการศึกษาและค้นคว้าเพื่อจะนำสีจากดอกบัวแดงให้เกิดเป็นสีในการย้อมธรรมชาติจนสำเร็จเพื่อให้กลายเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีและต่อยอดสู่ผู้ประกอบการผ้าและสิ่งทอในจังหวัดอุดรธานีในการเติมเต็มและเรียนรู้อาจารย์อโนไทยสิงห์คำอาจารย์ประจำศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเล่าว่าต้องการนำสีจากดอกบัวแดงมาทำให้เกิดความน่าสนใจและถือว่าเป็นทุนทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่งซึ่งส่วนต่างๆของดอกบัวสามารถทำให้เกิดสีได้ไม่ว่าจะเป็นกลีบนอกกลีบในหรือก้านบัวโดยการนำดอกบัวมาแยกชิ้นส่วนเกสรนำไปปั่นให้ละเอียดตอนปั่นใส่น้ำเล็กน้อยนำน้ำมะนาวที่เตรียมไว้มาผสมเมื่อได้สีจากดอกบัวเพื่อเป็นการเร่งสีให้สว่างตามความต้องการนำฝ้ายหรือไหมที่ต้องการย้อมไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนย้อมจากนั้นนำขึ้นมาขยำในน้ำบัวและแช่ในภาชนะย้อมและล้างน้ำสะอาดกระตุกให้เกิดการออกซิไดซ์กับออกซิเจนและนำไปตากจริงๆเราสามารถใช้บัวได้ตั้งแต่ส่วนสายมันไปจนถึงดอกเลยใช้วิธีการย้อมร้อนก็ได้ย้อมเย็นก็ได้เอามาแยกกลีบหรือว่าจะทำไปทั้งหมดก็ได้แต่สีมันก็จะตุ่นหน่อยเป็นสีชมพูออกตุ่นๆค่ะนางรัตดาวันวรประเสริฐกลุ่มทอผ้าไหมผ้าฝ้ายอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีที่มาเรียนรู้ในการเพิ่มทักษะเล่าว่าที่ผ่านมาไม่เคยคิดว่าสีจากดอกบัวแดงจะทำให้เกิดสีในการย้อมได้โดยเฉพาะสีชมพูซึ่งเมื่อก่อนจะใช้แก่นฝางจะออกสีบานเย็นแต่สีจากดอกบัวแดงถือว่าเป็นสีจากธรรมชาติให้ความรู้สึกเหมือนสายน้ำให้ความรู้สึกอ่อนโยนอ่อนนุ่มละมุนละไมต่างจากแก่นฝางที่ให้ความรู้สึกแข็งเกินไปอีกทั้งต้องการที่ต่อยอดให้จังหวัดอุดรธานีได้มีผ้าที่สวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองอุดรธานีของเราได้มาเพิ่มทักษะตรงนี้นะคะก็อยากจะมาทำให้มันดีขึ้นแล้วก็อยากจะมาเรียนรู้เรื่องทำบัวแดงนี่ค่ะเพราะว่ากลุ่มเรานี่ก็พัฒนามาก็อยากจะต่อยอดให้มีผ้าที่สวยงามเป็นผ้าเอกลักษณ์ของอุดรธานีเพราะว่าเป็นผ้าดอกบัวแดงนะสีบัวนี่มันจะเป็นสีธรรมชาติที่มันเหมือนสายน้ำนะคะเหมือนสายน้ำที่มันอ่อนโยนนะคะเวลากระทบแล้วมันจะเป็นคลื่นเหมือนเป็นเงาในตัวนะคะแต่ถ้าเราเอาฝางหรือเอาอื่นๆที่เรามาเป็นข้างเคียงนะมันจะรู้สึกว่ามันจะแข็งไปและนี่ก็เป็นวันแรกของการเปิดตัวศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเพื่อให้ศูนย์แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาและผู้ที่สนใจด้านการพัฒนาผ้าทอพื้นเมืองเส้นใยและสีธรรมชาติและบูรณาการถ่ายทอดองค์ความรู้และภูมิปัญญาการย้อมสีธรรมชาติสู่กลุ่มชุมชนผลิตผ้าทอมือพื้นเมืองให้เกิดการพัฒนาต่อยอดในการเพิ่มมูลค่านำไปสู่ความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีสืบไป